างแร็กเองครับผมแล้วก็สร้างที่วางแก้วไว้ด้วยนะครับระหว่างกดน้ำนะครับตอนนี้ก็เจาะรูไว้เผื่อแล้วเดี๋ยวอาจจะมีอะไรมาใส่ได้นะครับเดี๋ยวดัดแปลงวางกระเป๋าอะไรได้หมดครับผมรถช่างบอลสวิตครับ425 ซุปเปอร์คัพน้องชายเย็นตึ้ง